สวัสดีครับก็มาอัปเดตกันนะครับมาวันต้นเดือนกุมภาแล้วนะครับมีอะไรน่าสนใจก็ยังวนเวียนอยู่กับสหรัฐอเมริกาใช่ไหมครับช่วงนี้กลางสัปดาห์เนาะปลายสัปดาห์เขาจะมีประกาศตัวเลขสำคัญเกี่ยวกับการจ้างงานเนาะก็ทุกคนทราบมานะว่าตอนนี้เงินเฟ้ออเมริกาสูงมากนะครับประมาณ7%ใช่ไหมซึ่งมันก็ขึ้นจากฐานที่ต่ำช่วงปี2020ที่โดนล็อกดาวน์นะครับเศรษฐกิจไปไม่ไหวราคาน้ำมันตกต่ำนะครับมันขึ้นจากติดลบนะครับแล้วเขาก็พิมพ์เงินเข้าไปใช่ไหมครับจะเห็นว่า Fed Balance Sheet เพิ่มจาก4ล้านล้านนะครับเป็น9ล้านล้านนะครับซึ่งเยอะมากนะครับทีนี้ปัญหาเขาจะทำอะไรนะครับก็เขาก็บอกว่าเศรษฐกิจเขาเติบโตเข้มแข็งมาตลอดเนาะดูจากตัวเลขการจ้างงานรายได้ต่อชั่วโมงเพิ่มขึ้นอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ในความคิดของผมก็ยังคิดว่ามันเติบโตจากการพิมพ์เงินใส่มือประชาชนใช่ไหมสัปดาห์ละ$1,200ต่อครอบครัวมาเรื่อยๆใช่ไหมทั้งปีใช่ไหมครับซื้ออะไรนะหุ้นเอกชนใช่ไหมครับที่เรียกว่าทำ QE นะครับเดือนละเท่าไหร่120,000 ล้านใช่ไหมครับพอเกิดเงินเฟ้อช่วงปลายปีก็ทำ QE tapering ก็คือลดใช่ไหมตอนแรกลดจากลดลงเดือนละ15,000ลดลงนะไม่ได้หยุดนะครับจาก120,000 ล้านลดลงเดือนละ15,000นะช่วงปลายปีลดหนักหน่อยทำ tapering ใช่ไหมครับลดลงเพิ่มเป็นเดือนละ30,000 ล้านใช่ไหมครับแล้วก็มีแววจะสิ้นสุดลงก็คือช่วงเดือนมีนาคมนะครับเพื่อนๆเวียนเขาจะทำอะไรล่ะก็นักข่าวเขาก็เริ่มเขียนข่าวใช่ไหมว่าโอ้ถ้าเป็นธนาคารก็ถ้าเพิ่มดอกเบี้ยฉันมีกำไรใช่ไหม JP Morgan ก็เชียร์ใหญ่เลย Fed behind the curve ใช่ไหมอยู่หลังกราฟไปละดอกเบี้ยขึ้นเยอะแล้วต้องเพิ่มทีเดียว 0.5%เนาะตรงนี้ในความคิดเพื่อนๆคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นเนาะในมุมผมก็คิดว่าเขาประชุมทุกๆ45วันเนาะประธานาธิบดีโจไบเดนนะครับคุณเจอโรมพาวเวลกับคุณเจเน็ตเยเลนก็คงคุยกันนะมันหนักจริงนะเงินเฟ้อค่าเงินมันลดลงนะช่วงนี้ต้องทำไงล่ะเอาตลาดให้อยู่อ๋อคุณโจโรมถ้าขึ้นเยอะตลาดหุ้นพังนะกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการอยู่นั่นฐานเสียงผมพังนะปลายปีมีเลือกตั้งอาเอาอย่างนี้ไหมล่ะนะก็ตอนนี้ก็ออกข่าวเยอะๆหน่อยนะครับกล่อมเงินเฟ้อให้อยู่หมัดนะว่าฉันจะขึ้นนะฉันจะขึ้นนะนะครับเดือนมีนาขึ้นให้ดูหน่อยใช่ไหมพอเป็นกิมมิกใช่ไหม0.25มากสุดก็ไม่เกินพฤษภานะขึ้นอีก0.25ผมคงคิดว่าอารมณ์นั้นเนาะถ้าปรับไม่อยู่นะนี่ก็คือคุณเจอโรมเนี่ยสีหน้าเวลาแถลงข่าวแกนิ่งมากเนาะไม่มีรอยยิ้มเลยนะครับทำให้คนเชื่อใจว่าฉันเอาจริงอารมณ์นั้นเนาะเพราะถ้าหลังมิถุนาไปแล้วมันเป็นช่วงหาเสียงนะครับเพื่อนๆนะครับถ้าเกิดขึ้นไปอีกเนาะตามที่ JP Morgan เขาเชียร์เนาะเพราะว่าพังแน่นอนเนาะเดโมแครตนี่กลับมาเป็นเสียงข้างน้อยแน่นอนบริหารประเทศยากแค่นี้มันก็ก้ำกึ่งอยู่แล้วใช่ไหมกฎหมาย Build Back Better ของคุณโจไบเดนนะก็ยังโดนขวางโดยสวตัวเองใช่ไหมรัฐเวสต์เวอร์จิเนียโอ้ไม่ไหวแล้วเอาเงินเยอะขนาดนี้ไปได้ยังไงใช่ไหมเนี่ยที่เป็นหนี้อยู่เนี่ยก็ใช้ไม่หมดแล้วถูกไหมถ้าคุณจะเพิ่มหนี้อีกนะคุณจะใช้ยังไงเมื่อไหร่ถึงจะเสร็จนะครับจริงๆสหรัฐไม่เคยคิดจะใช้หนี้อยู่แล้วใช่ไหมครับพิมพ์เงินออกมาเรื่อยๆใช่ไหมเคลียร์ให้เขาตีกันใช่ไหมไต้หวันตีกับจีนซื้อพันธบัตรฉันนะใช่ไหมไปขายพันธบัตรไม่งั้นฉันไม่คุ้มครองใช่ไหมยูเครนตีกับรัสเซียนะจริงๆผมว่ายูเครนเขาไม่อยากตีกันเท่าไหร่นะแต่คนที่อยากตีนี่คือสหรัฐใช่ไหมไม่ใช่หน้าบ้านตัวเองทำไมน้ำมันราคาขึ้นไงหลายคนอาจไม่รู้นะว่าสหรัฐเนี่ยเป็นผู้ส่งออกน้ำมันนะเขามีเทคโนโลยีเชลออยล์ผลิตได้พอๆกับซาอุดิอาระเบียนะครับเพื่อนๆซาอุดิอาระเบียนี่ผลิตวันละ10 ล้านล้านบาร์เรลใช่ไหมขอไป10 ถึง 12 ล้านบาร์เรล
อเมริกาก็พอๆกันนะครับ5บริษัทใหญ่เขา Exxon Mobil นะพอๆกันเพียงแค่ว่าต้นทุนมันสูงกว่าน้ำมันที่สหรัฐผลิตเนี่ยมันเชลล์ออยล์มันมาจากหินดินดานนะเขามีเทคโนโลยีขั้นสูงตรงนี้นะในการผลิตนะครับแต่ซาอุเจาะมาจากน้ำมันที่เป็นฟอสซิลเลยนะครับต้นทุนจะถูกที่สุดนะครับงั้นปีหนึ่งเนี่ยถ้าไม่โดนล็อกดาวน์วันหนึ่งเนาะคนก็ใช้วันละ100 ล้านบาร์เรลใช่ไหมสหรัฐชวนคนนั้นคนนี้ดึงราคาน้ำมันให้ลงนะผมว่าพอเป็นกิมมิกนะยิ่งถ้าจีนออกมาใช้หมดนี่นะฮะผมว่าพังแน่ฮะเพราะจีนผลิตเองไม่ได้ใช่ไหมต้องผ่านช่องแคบมาลากาแล้วใครดักอยู่ตรงนั้นอาจจะตกกุมภาก็ได้นะครับแต่ก็เป็นโชคดีเนาะที่นั่นแหละจีนก็ไม่ต้องเอาน้ำมันสำรองมาใช้แล้วใช่ไหมตอนนี้นะครับประเทศกลุ่มโอเปกเขาก็คงอยากขายน้ำมันช่วงสุดท้ายให้มันได้ราคามากที่สุดนะครับเพราะว่าอีก10 ปี15 ปีมันก็มีรถ EV ออกมาแล้วใช่ไหมครับเพื่อนๆเพราะฉะนั้นก็อันนี้เป็นภาพรวมนะสหรัฐก็เลยต้องเคลียร์ให้แบบอาจจะคุยเบื้องหลังกับคุณปูตินหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจเพราะว่าปูตินเขาส่งก๊าซธรรมชาติเยอะใช่ไหมน้ำมันเขาก็อยู่นอนอบปิดเขาก็ได้ประโยชน์นะก็แกล้งตีกันไปให้น้ำมันราคาสูงขึ้นนะถ้าน้ำมันสูงกว่าราคาต้นทุน40 บาร์เรลเนาะสหรัฐอยู่ได้นะครับสหรัฐอยู่ได้นอร์สตรีมเขาจะเปิดอยู่แล้วเยอรมันแทบจะไม่อยากตีไม่อยากช่วยยูเครนเลยใช่ไหมเพราะว่านอร์สตรีม2มันผ่านเยอรมันใช่ไหมผ่านโดยตรงมาที่เยอรมันเมืองหนาวนะครับต้องอะไรนะซื้อแก๊สจากรัสเซียตั้ง40%เนาะถ้ารัสเซียตัดท่อนั้นนะคนเยอรมันหนาวตายเนาะยุโรปหนาวตายสหรัฐก็เคลียร์ไงว่าโอ้ยไม่ต้องกับรัสเซียก็ได้กับฉันเนี่ยนะฉันเอาใส่เรือรบมาส่งใช่ไหมก็ว่ากันไปนะแต่มันคงไม่สะดวกใช่ไหมเพราะว่ามันสมประโยชน์กันนั่นแหละนะสุดท้ายก็คงเจรจากันได้เนาะเดี๋ยวนี้ก็อึมครึมกันอยู่เนาะเพื่อนๆนะก็เราก็ต้องระมัดระวังเนาะนะครับตรงนี้กล่องแดงนี่คือปัจจัยพื้นฐานนะว่าเขาจะยังไงเนาะวันศุกร์นี้วันนี้ก็มีเนาะคือถ้าสายกราฟต้องดูก่อนว่าตรงไหนที่มีกล่องแดงก็ปิดออร์เดอร์ก่อนก็ได้นะครับวัน7 โมงค่อยมาพิจารณาใหม่ก็ได้เนาะช่วง5 ทุ่มก็ปิดอย่างเงี้ยนะครับอย่างตัวนี้เนี่ยมันประกาศ2 ทุ่มใช่ไหมรันฟาร์มอาจจะประกาศวันศุกร์นี้เนี่ยก็ถอยก่อนก็ได้เนาะเพื่อนๆดูรอดูก่อนว่ามันจะไปทางไหนใช่ไหมแน่นอนถ้าสมมุติว่านอนฟาร์มอัตราการจ้างงานของสหรัฐอเมริกาเพิ่มขึ้นนะครับถ้ามันทะลุ5%เมื่อไหร่เนี่ยยังไงก็ต้องขึ้นดอกเบี้ยดักอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นตรงนี้มันใกล้ๆ5%แล้วเนาะอันนี้ระมัดระวังเนาะเพราะฉะนั้นวันศุกร์เนี่ยต้องระมัดระวังนะครับต้องปิดออร์เดอร์ตั้งแต่แท่ง1 ทุ่มไปเลยใช่ไหมครับเพื่อนๆก็ดูในส่วนนี้เนาะว่าประกาศเซ็นให้กราฟมันนิ่งก่อนค่อยว่ากันเนาะอันนี้สำคัญเนาะอย่างเรื่องเดิมนะก็ชวนเพื่อนๆทำวิจัยนะไม่ได้ชวนลงทุนยังใช้เดลต้าเหมือนเดิมนะถ้าเพื่อนๆคนไหนว่าอยากรู้ว่าทำไงก็ไปดูนะครับเห็นไหม EP 21ผมนะครับผมได้บอกแล้วนะว่าทำยังไงบ้างเนาะแล้วก็ EP 22นี่ก็พาสแกนหา Golden Cross ใช่ไหมครับคนไหนที่ยังใช้ TradingView ไม่คล่องหรืออยากรู้เทคนิคกราฟเบื้องต้นก็ดูได้นะของฟรีทั้งนั้นเลยนะสมัครอะไรยังไงนะครับก็ดูนะครับแต่ตรงนี้เนาะเนี่ยแล้วก็มีคนดูเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับผู้ติดตามก็180ผมไม่ต้องการเยอะเนาะแต่ถ้ามันดีจริงเดี๋ยวก็คงมีคนติดตามเองใช่ไหมอันนี้ของฟรีเนาะไม่จำเป็นต้องสมัครเรียนที่ไหนเนาะเราเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับตรงนี้นะ EP 7อย่างเงี้ยเนาะการใช้งาน TradingView นะครับเพื่อนๆก็ลองดูนะครับว่ามันใช้ยังไงแล้วก็มาตั้งเมื่อกี้ภาพเมื่อกี้นะเนี่ยนะครับมาตั้งฟิลเตอร์แบบนี้เห็นไหมฮะตั้งตามนี้เลยเนาะแล้วก็สแกนดูเนาะมันก็จะมีมาให้เราเลือกนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาอ่านกราฟกันนะนี่ทั้งนั้นก็คือดูข่าวกล่องแดงเป็นปัจจัยพื้นฐานเนาะแล้วก็ให้ราคามันซึมซับไปก่อนนะครับเกิดไซด์เวย์เก็บของก่อนนะครับบริเวณ EMA 50ตรงนี้นะขึ้นลงตรงนี้เนาะมันยืนได้แล้วค่อยซื้อเนาะตรงนี้ตามปกเลยนะครับวันนี้จะรีวิวตัวนี้นะพวก BTC ก่อนนะครับมันเป็นยังไง BTS มันเป็นยังไงแล้วก็ SIM เนาะ
นี้เรามาดูกันตรงนี้เนาะ เพื่อนๆก็สแกนนะตั้งสแกนเหมือนปกเลยนะอย่างนี้เลยนะครับถ้ามันเป็นขาขึ้นนะครับก็อย่างนี้เนาะเดี๋ยวผมจะมีสแกนขาลงด้วยนะครับเพราะว่าตอนท้ายจะรีวิวการทำกำไรในฝั่งขาลงด้วยนะครับในตัวตลาดนี้นะครับUSDM ตรงนี้นะครับแล้วก็ถ้าใครขุด Bitcoin นะครับก็อาจจะต้องเอาไป hedge ไปเทรดนะครับให้มันมีจำนวน Bitcoin เพิ่มขึ้นนะครับถ้าราคามันลงก็ซื้อประกันเนาะนะครับให้มูลค่ามันคงเดิมเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังตอนท้ายเนาะโอเค2ตัวนี้2ตลาดนี้นี่เรามาดูเนาะเมื่อกี้รีวิวไปแล้วเนาะเรื่องของเฟดเนาะเพื่อนๆก็ไปดูในเว็บนี้เนาะ Forex Factory เนาะวันศุกร์นี้สำคัญนะครับแล้วแต่ละสัปดาห์ก็ดูก่อนนะช่วงไหนที่มันมีข่าวกล่องแดงนะเพื่อนๆก็ปิดออเดอร์ไปก่อนเนาะมันไปได้ทุกทางอยู่แล้วนะครับไปได้ทุกทางอาจจะขึ้นจะลงนะครับเราทำกำไรฝั่งไหนก็ได้นี้มาดูตัวแรกเลย BTC ก่อนเนาะซึ่งเป็นหัวหน้าใช่ไหมของคริปโตBTC USDT เป็นแบบนี้สแกนมาแล้วเจอใช่ไหมเพื่อนๆจะเห็นว่ามันบริเวณนี้แม้จะยืนได้แต่มันยังไม่เรียงใช่ไหมมันยังไม่ตัดขึ้นใช่ไหมเส้น EMA ทุกครั้งเนาะผมจะบอกว่าผมใช้อะไรในการเขาเรียกอะไรวิเคราะห์เนาะก็คือตัวอินดิเคเตอร์ที่เป็น EMA นะครับนี่นะครับ moving average นะครับ exponential multiply pro นะครับ4เส้นนี้แอดเข้ามานะครับทำฟิลเลตไปก็ได้พอได้มาแล้วทำยังไงก็ตั้งนะครับโอเค4เส้นนี้4สีนะจะได้เข้าใจตรงกันสีชมพูสีเหลืองเข้มเนาะสีน้ำทะเลนะครับแล้วก็สีตรงนี้เนาะทำสีน้ำหนักมันเพิ่มให้มันเข้มขึ้นเรื่อยๆเนาะแล้วก็อินพุตค่าไหนบ้างสีชมพูอีเมล10นะอันนี้ตามเฉลี่ยอีเมลนะสีเหลืองใช่ไหมเมื่อกี้สีเหลือง20ไล่มาเรื่อยๆนะครับสีน้ำทะเลตรงนี้เราใช้เทรดเนาะเป็นเทรนระยะกลาง50แล้วก็สีเขียวเป็น EMA 200ซึ่งเป็นตัวเทรนหลักของเรานะครับเสร็จแล้วก็ตกลงเนาะอันนี้บอกเทรนเนาะถ้ามันชี้อย่างเงี้ยใช่ไหมก็คือไม่ต้องไปหาไอ้ซูเปอร์เทรนที่ไหนหรอก EMA เราไม่แหละนะครับถ้ามันมีความชันมันจะมีเทรนเนาะเห็นไหมแต่ถ้ามันเริ่มเป็นไงครับเป็นแนวนอนใช่ไหมมันก็เป็นแนวรับแนวต้านมันก็เป็นการสะสมเก็บของใช่ไหมที่เราเรียกกันนะครับโอเคตรงนี้มันน่าสนใจยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันอีกตัวหนึ่งเครื่องมือตัวหนึ่งก็คือตัวนี้นะครับ Double Zigzag นะครับเพื่อนๆก็แอดเข้ามาแล้วก็พิมพ์เลยนะครับ Double Zigzag with HSLL นี่เนาะฟิบลิปไปเนาะแล้วก็มาตั้งตรงนี้เนาะเสร็จตรงนี้นะinput มีอะไรบ้างตรงนี้นะ3กับ10นะครับก็ตั้ง4ตามนี้เนาะเปิดพอสไว้แล้วก็ตั้งตามนี้ประมาณนี้เนาะแล้วก็สไตล์นี้เอาเลเวลออกนะเพราะว่ามันรกใช่ไหมเอาไว้แค่ลายนะครับก็ตกลงนะจะได้ตรงนี้เอาไว้ตรงนี้เป็นแนวรับแนวต้านนะใช่ไหมครับพวกนี้นะแนวรับแนวต้านส่วนพวก EMA เราจะดูเป็นเทรนด์เมื่อมันมีความชันเนาะแต่ถ้ามันอยู่ในแนวนอนแบบนี้มันก็จะเป็นแนวรับแนวต้านเราจะซื้อขายเมื่อไหร่นะครับย้อนกลับไปดูวิดีโอที่ผ่านมาเนาะเราจะหา Golden Cross ใช่ไหม Golden Cross ก็คือบริเวณที่มันสะสมหุ้นมานานๆใช่ไหมจะเป็นหุ้นจะเป็นคริปโตใช่ไหมยืนเหนือ EMA 50นะครับแล้วก็กลุ่มพวกนี้นะครับ EMA 10 EMA 20ตัดขึ้นแล้วก็กลางออกเห็นนะเพราะฉะนั้น BTC มีโอกาสขึ้นนะเพื่อนๆนะครับมีโอกาสมาทดสอบตรงไหนเราดูตรงนี้เลยเห็นไหมเส้นสีแดงตรงนี้นะที่มันอยู่ล่างสุดมีโอกาสมาทดสอบ 39,663.64 อันนี้เป้าแรกเลยเป้าระยะสั้นถ้ามันทะลุได้ไปไหนต่อก็ดูยอดแรกตรงนี้ยอดบนก็จะมานี่นะครับเพื่อนๆอาจจะได้เห็นเท่าไหร่ฮะ 43,462.83 US โดยประมาณนะครับโดยประมาณอันนี้ BTC นะครับส่วนตัวอื่นตัวไหนนะครับเพื่อนๆก็ไปดูเนาะเยอะแยะเลยนะครับสแกนแล้วมันให้มา
เยอะไปหมดเลยเห็นไหมอ่าเห็นไหมAVE นะครับเอาตัวที่มันมี USDT นะครับแล้วก็ส่วนใหญ่ผมจะชอบตัวที่มันมีตรงนี้ด้วยนะครับ perpetual ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะ perpetual คือมันเป็นพวกฟิวเจอร์เนาะมันนอกจากมันมีในตลาดสปอตแล้วใช่ไหมมันยังมี liquidity ของมันนะครับมีคนไปเทรดนะครับในอะไรนะขาเซลล์ได้ด้วยใช่ไหมมันทำให้มีความคล่องตัวนะอาจจะเป็นเหรียญใหญ่อารมณ์นั้นนะครับผมก็จะดูพยายามดูตรงนี้นะที่มันมีตรงนี้ด้วยเนาะอืมงั้นเราจะทำกำไรได้ทั้งขาขึ้นขาลงเนาะแต่ตอนนี้เราสแกนในฝั่งขาขึ้นใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราก็ดูขาขึ้นเนาะตอนนี้ตามบิตคอยอย่าไปสนบิตคอยนะครับเราดู ANT เอสวยงามไหมเราดูนะมันจากตรงนี้เรียงตรงนี้มันขึ้นมามันทดสอบตรงนี้แล้วถูกไหมครับเป้าแรกมันยืนได้เห็นนะมันยืนได้มันจะมานี่อ่า ANT นะครับสวยงามนะครับแต่มันจะมานี่แต่ถามว่าซื้อตอนนี้ดีไหมควรจะซื้อตั้งแต่มันมาทดสอบบริเวณเนี้ยใช่ไหมครับซื้อใกล้ๆEMA 200ใช่ไหม EMA 20อะไรพวกนี้นะหรือบริเวณ EMA 50พวกนี้นะที่มันเริ่มอะไรล่ะฉีกออกมานะครับที่มันเริ่มแยกออกจากกันนะก็คือบริเวณนี้นะครับถ้าใช้สวยก็คือนี่แยกเสร็จก็รอให้มันมาทดสอบ EMA เส้นค่าน้อยสุดนะครับก็คือบริเวณนี้กระชากขึ้นเส้นนี้ปุ๊บอันนี้ตัดปุ๊บมานี่ใช่ไหมกระชากขึ้นปุ๊บเนี่ยนะได้นะครับหรือ resistance become support ก็ได้นะครับหลายคนซื้อบริเวณนี้ชนปึ้งออกก่อนอาจจะตัดกำไรก่อนแล้วก็กระชากปึ้งขึ้นมารอให้มันออกขวาแล้วก็กระชากแท่งเขียวสักแท่งนะแท่ง2 แท่งแล้วก็ซื้อมาเป้านี้เนาะงั้น1 เป้านี้ต้องออกก่อนนะเพราะว่าตอนนี้มันเป็นระยะกระจายหุ้นแล้วนะครับเพื่อนๆใช่ไหมถ้ายีเมียกลางออกมากๆนี่แปลว่าคนซื้อมาเยอะแล้วนะบางคนเขาซื้อมาตั้งแต่นี่เลยนะแล้วปล่อยยาวนะถ้าหลับตาซื้อใช่ไหมถอดสมองซื้อใช่ไหมก็คือตั้งแต่นี่แล้วใช่ไหมมาเรื่อยๆนะครับก็เริ่มแพงแล้วตอนนี้ถูกไหมถ้าจะซื้อไม้สุดท้ายคือบริเวณนี้แต่ตอนนี้คือแพงแล้วมันกลับตัวก่อนถึงนี้ได้ไหมได้นะครับเพราะคนชิงขายใช่ไหมตลาดคริปโตใช่ไหมอาจจะขาย ANT ไปซื้อตัวอื่นนะตัวอื่นอาจจะเป็นกราฟที่เพิ่งโผล่ก็ได้เพิ่งตัดงี้ก็ได้ใช่ไหมครับเพื่อนๆก็อย่าปรับมานะครับในลักษณะนี้ANT เนาะก็เป็นลักษณะนี้แล้วก็ตัวที่ดูเพิ่มเติมคือ MACD ก็สวยงามนะครับก็ยืนเหนือยืนเหนือศูนย์หมดเลยนะครับRSI นี่สวยงามเลยนะครับชี้ขึ้นอย่างเดียวเลยนะครับ ANT AR USDT ใช่ไหมเดี๋ยวนะอะไรไม่รู้แต่เรารู้ว่ามันซึมซับข่าวมาแล้วใช่ไหมมันซึมซับข่าวมาแล้วใครจะซื้อตามข่าวนะครับเราไม่สนใจหรอกซื้อราคาไหนล่ะถ้ามาซื้อตรงยอดเนี่ยก็ข่าวดีเลยติดด้อยเยอะแยะไปหมดเนาะมันมาเป้าแรกแล้วนะเพื่อนๆมันมาถึงเป้าแรกแล้วนะครับงั้นรอให้มันทดสอบตรงนี้นะถ้ามันรับอยู่แล้วมันยืนเหนือ EMA 200นะครับตัวนี้มันจะมานี่54.24ตอนนี้รอนิดหนึ่งเนาะอันนี้ก็เป็นเหมือนกับเป็นไม้สุดท้ายใช่ไหมอุ้ยเดี๋ยวนะมันมีตรงนี้ด้วยขอไปครับมานี่ก่อนนะมานี่ก่อนนะเพราะฉะนั้นตรงนี้อย่าเพิ่งเลยรอให้มันยืนเหนือตรงนี้ก่อนเนาะเราค่อยมานี่นะครับหาตัวอื่นก่อนได้นะครับซื้อตั้งแต่บริเวณนี้อะไรเงี้ยตั้งแต่บริเวณนี้เนาะถ้าใครถือตั้งแต่ตรงนี้ก็ยินดีด้วยนะครับก็ปล่อยไปเรื่อยๆนะก็ลุ้นนะครับชนตรงนี้มันย่อทะลุชนนี้ก็อาจจะย่อแล้วก็มานี่นะครับในขึ้นมีลงอยู่แล้วในลงมีขึ้นเนาะเพราะว่าพวกบอทมันเล่นคนละไทม์เฟรมกับเราอยู่แล้วนะบอทบางตัวเล่นที่ไทม์เฟรม15บางตัวเล่นที่1 ชั่วโมงนะแต่เราเนี่ยอย่าไปเล่นไทม์เฟรมสั้นๆเลยนะครับเราคงดูไม่ทันนะครับสู้บอทไม่ได้เนาะ4 ชั่วโมงเดย์อย่างเงี้ยนะครับโอเคกว่านะครับเพื่อนๆโอเคเดี๋ยวมีตัวไหนที่ผมทำการบ้านมาโอเคเดี๋ยวดูตัวนี้ก่อนนะ audio ก็audio USD audio
เป็นยังไงสวยงามสวยงามนะเนี่ยตัวนี้ก็รับอยู่หมดนะเห็นนะคือตรงนี้มันทะลุขึ้นจริงแต่ว่าก็รอให้มันออกขวาหน่อยเรียงขวาสัก3-4แท่งหน่อยนะครับมาทดสอบEMA เล็กๆหน่อยใช่ไหมเส้นสีชมพูเลยถ้ามันรับรู้ยังไงไหมก็รับอยู่เป้าแรกก็อยู่ตรงนี้อยู่แล้วนะครับเพื่อนๆเห็นนะชัดเจนอยู่แล้วนะครับก็ชัดเจนอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นตัวนี้อาจจะมี divergence ที่1 ชั่วโมงเนาะก็ไม่เป็นไรนะถ้ามันสามารถยืนเหนือ55นะครับไม่ลงมาแตะเลยนะครับสวยงามเลยมันก็จะกลับขึ้นใหม่ๆนะครับโค้งๆขึ้นมานี่ออดิโอนี้สวยงามนะครับงั้นเดี๋ยวสักบ่าย3นะถ้ามันยืนเหนือเส้นนี้ได้นะเดี๋ยวผมอาจจะเข้าตรงนี้นะครับหลายตัวนะเพื่อนๆก็ลองใช้ไอเดียนี้ดูนะลองไปเปิดกราฟตัวเองดูนี่อาจจะด้วยข้อจำกัดของเวลาเนาะเดี๋ยวผมต้องอธิบาย M coin ด้วยอะไรพวกนี้นะผมอาจจะพูดคร่าวๆเนาะ AVAX สวยไหมก็แต่แนวยืนตรงนี้ได้ใช่ไหมทางนะแต่แนวต้านแรกมันอยู่ใกล้มากเลยเพื่อนๆเข้าแล้วอาจจะไม่คุ้ม stop loss อยู่นี่นะครับ TP อยู่นี้นะ AVAX รอดีกว่าเนาะผมว่ายังไม่สวยอันนี้เหรียญอะไรเหรียญ Metaverse หรือว่าเหรียญเกมไฟนะก็นะตอนนี้ยังไม่ค่อยนี่เท่าไหร่เนาะตัวที่อยากให้ดู BTC ให้ดูแล้ว BTS นะครับ BTS USDT ครับเห็นไหมเห็นไหมเรียงสวยงามอันนี้รอแค่ให้ไอตัวนี้มันแยกจากกันเฉยๆนะเพื่อนๆแต่เก็บของได้นะครับเห็นไหมมันยังไซด์เวย์แล้วก็อันนี้ถ้าสแกนเนี่ยมันเห็นแล้วว่าไอเส้นเหลืองเส้น20มันโผล่มาแล้วล่ะนะแต่มันยังไม่แยกนะถ้าแยกเมื่อไหร่มันพุ่งเลยนะครับถ้าแยกเมื่อไหร่มันพุ่งเลยนะครับเงื่อนไขอื่นได้หมดเลยนะครับ MACD อยู่เนื้อศูนย์นะครับตัวRSI ก็ไม่เคยจุ่มลงมานะครับต่ำกว่า55เป้าแรกตรงนี้เป้า2ตรงนี้ตรงนี้ผมเข้าแล้วนะครับแล้วก็ทำวิจัยแล้วนะครับลักษณะนี้คือเคยใส่ในเดลต้าแล้วนะครับเป็นไปได้เพื่อนๆเอาไปทดสอบก่อนนะครับอย่าเพิ่งเชื่อผมนะเอาไปทำแบ็กเทสก่อนในเดลต้าก่อนเดลต้าอยู่ไหนก็คือนี่นะครับที่ผมกล่าวไว้นะวิธีวิจัยในเดลต้านะครับอย่าเพิ่งเชื่อผมนะครับเอาไปทดสอบจนเพื่อนๆเชื่อมั่นได้ก่อนว่ามันทำกำไรได้นะครับในเดลต้านี้นะครับเพื่อนๆ BTS ผมเอาตัวที่ผมชอบเลยนะCRV ก็แคบนะดอทนี้วันนี้มานะดอทนี้อาจจะได้เข้าเพิ่มนะดูตั้งแต่เมื่อวานนะเหมือนเลี้ยงแต่เมื่อวานแต่ว่าเก็บของสักหน่อยสวยงามแล้วนะดอทนี่เห็นไหมครับเพื่อนๆเนี่ยยืนได้แล้วตัดนะครับบางทีนะครับมันเก็บของแต่นี่ใช่ไหมมันเก็บของแต่นี่แล้วมันพุ่งขึ้นได้แล้วนะเห็นไหมบางทีแท่งนี้ผมว่ามันอาจจะไปเลยนะครับเพราะว่ามันนี่ไงนะครับมันเริ่มเก็บของจากตรงนี้แล้วนะครับตั้งแต่เมื่อวานแล้วก็ยืนเหนือแนวต้านนั่นแหละใช่ไหมเป้าแรกก็ตรงนี้นะครับเป้าแรกตรงนี้เนาะโอเคถามว่ามีช่องทำกำไรไหมก็22.47ถามว่าคัดลอสตรงไหนก็แค่นี้นะครับตรงนี้เอง19.19นี้เนาะถ้าสายเทรดนะครับถ้าสายถือก็นะครับอาจจะมาถึงนี่เลยนะครับตัวนี้สวยงามนะสวยงามเลยนะครับชนนี้อาจย่อเล็กน้อยนะครับลงมาที่เส้นสี EMA สีชมพูรับอยู่ก็ไปต่อรับไม่อยู่ก็เส้นเหลืองนะครับก็จะมาถึงนี่นะครับดอทก็สวยงามนะครับตัวนี้ไม่สวย ETC ETC Ethereum Classic ใช่ไหมน้องสาวของ Ethereum ใช่ไหมน้องสาวของ ETH เหมือนมันจะมี performance สูงกว่าพี่สาวมันอีกนะครับเพื่อนๆมานี่มันทะลุนี่แล้ว
ให้มันย่อสักหน่อยเนาะให้มันย่อนะครับเดี๋ยวมันก็จะคงจะลาก EMA ขึ้นมานะบริเวณนี้เนาะให้มันย่อลงมานี่ก่อนนะครับแล้วก็ให้มันทดสอบก่อน EMA เส้นไหนก็ได้นะเส้นโดยเฉพาะเส้นสีชมพูนะถ้าทดสอบแล้วมันดีดกลับนะฮะอันนี้สวยงามเลยนะครับผมก็จะเข้าเหมือนกันนะครับเป้าหมายค่อนข้างจะดีเลยนะครับเพื่อนๆนี่เลยนะรอบนี้นะ34.74เลยนะอีทีเรียมคลาสสิกก็สวยงามเนาะโอ้ลืมเอาไปทำเป็นปกนะปกนี่สวยงามมากเลยนะครับสวยกว่าพี่มันอีกเห็นไหม ETH นี่ไม่ค่อยเอาไหนเลยนะถามว่าขาขึ้นหรือยังใช่ครับไอ้ใจมันเบรกแล้วเมื่อวานนะไอ้ใจมันไปขาขึ้นแล้วนะครับถ้าดูที่เดย์นะเพื่อนๆไปดูที่เดย์เองนะเพราะว่าผมมีข้อหลายตัวเนาะเห็นไหมตรงนี้เลี่ยงออกขวาเห็นนะฮะแล้วก็รับอยู่เห็นไหม resistance become support เห็นไหมแนวรับตรงนี้รับอยู่มาไหนมาแค่นี้เองนะแค่มากนะครับมาตรงนี้ก็อาจจะย่อแรงๆหน่อยอาจจะเหมือนเดิมนะดูสิเส้นไหนนะครับเส้นนี้ไหมเส้นนี้ไหมนะครับเป้าหมายจริงๆก็คือตรงนี้นะครับขึ้นรอบนี้อาจจะเห็น 3,283.89 ถ้าวันศุกร์ไม่โดนแกงโดยเฟดโดยเศรษฐกิจอเมริกานะเพื่อนๆก็ลุ้นนี่มันวันนี้วันอะไรวันพุธใช่ไหมครับก็ลุ้นนี่มันรีบขึ้นไปแล้วกันนะให้ถึงเนาะก็อยากให้ได้อยากให้โดนทุกคนนะคนไหนที่เป็นแฟนคลับอีเธเรียมนะเป็นคอมพิวเตอร์ของคริปโตใช่ไหมอีเธเรียมไปแล้วนะอันนี้มีด้วยนะครับ FLM ผมก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะFTT เห็นว่าระดมทุนได้400 กว่าล้านใช่ไหมง่ายอันนี้เป็นพันธมิตรกันใช่แซมนะครับผมพูดทุกครั้งว่าโอ้เขาเป็นคนที่ทำอาร์บิทรจได้เก่งมากหอบเหรียญบิตคอยจากโบล็อกเอไปขายโบล็อกบีกินส่วนต่างจนร่ำรวยเนาะแล้วก็มาสร้างโบรกเกอร์ของตัวเองใช่ไหมครับตรงนี้มาที่นี่แหละนะครับเริ่มซื้อได้แต่แท่งไหนแท่งบริเวณนี้เนาะตรงนี้นะครับผ่านตรงนี้ก่อนเนาะผ่านตรงนี้ปุ๊บโอเคมีย่อตรงนี้เนาะแล้วก็ย่อมาที่ EMA 20ใช่ไหมครับเห็นไหม2เส้นนี้สังเกตดูนะถ้า EMA 20นะไปอยู่กับ200หรือไปอยู่กับ50เนี่ยมันมักจะรับอยู่ตอนนี้ก็ซื้อปุ๊บนะครับแล้วย่อลงมานิดนึงตรงนี้นะครับพอข่าวดีออกมาพุ่งเลยครับถึง TP แล้วนะเพื่อนๆอย่าเพิ่งเข้านะครับตรงนี้มีระยะกระจายหุ้นแล้ว FTT ตอนนี้เลยเวลาเข้าแล้วนะครับตัวไหนอีกที่ผมชอบนะเพื่อนๆไปเปิดกราฟดูนะครับใช่แล้วกันคิฟใช่ไหมคิฟก็สวยงามนะครับเห็นไหมนี้เรียงสวยงามแล้วเนาะแต่ว่ามันยังยืนเหนือแท่งนี้ไม่ได้ใช่ไหมแต่ EMA มันสวยแล้วนะก็คือไประยะเก็บของตรงนี้มันจุ่มลงมา55นิดนึงนะแต่ก็โอเคนะว่าได้สวยงามนะถ้าเราเข้าตอนนี้ stop loss นี้0.40 TP อยู่0.55ก็1 ต่อ 1.5นะ1 ต่อ 1.5ก็ใช้ได้นะครับทุกคนลองวัดดูก็ได้ใช้ตรงนี้วัดถ้าถึงเป้าก็20.5820%ถ้าขาดทุนตรงนี้11นะ11.71%ก็ประมาณ2 เท่าไม่เร็วนะครับไม่เร็วใช้ได้เก็บได้นะครับเก็บได้ stop loss ตรงนี้ stop loss ตรงนี้ TP ตรงนี้นี่สวยงามนะครับทำไมถึงเชียร์ระยะนี้ไม่เชียร์เพราะว่ามันยังอะไรฮะมันยังไม่เรียงเลยนะโผล่ขึ้นไปบางคนตามเลยนะครับตามปุ๊บก็ติดนะก็ไม่รู้มันจะมีข่าวร้ายอะไรมาทุบหรอกแต่ขึ้นไปรอบนี้เห็นไหมครับมันเริ่มจะทำ golden cross แล้วใช่ไหมนะครับก็คือเส้น EMA มันเริ่มเรียงแล้วนะครับเพราะฉะนั้นด่านแรกตรงนี้นะครับถ้าโลกสวยหน่อยนะครับมันมาต่อหน่อยเงินเข้าหน่อยก็มานี่นะครับตามลำดับนะครับ
คลิปนี้น่าเก็บนะครับโอเค KNC นี่รู้สึกไปไกลแล้วเปิดกราฟดูเองนะครับไลเนียใช่ไหมลีน่า USDT ลีน่าก็ไม่เลวนะครับมันก็รับอยู่เหมือนกันเห็นไหมนะครับโผล่ขึ้นมาก็ติดตรงนี้ใช่ไหมตรงนี้มันยังไม่ไปเพราะมันยังไม่เรียงมันตัดเฉพาะอะไรฮะตัดเฉพาะเส้น EMA 10ใช่ไหมตัด50แต่ EMA 20มันยังไม่แอคชั่นเลยมันก็รอตรงนี้นะครับก็เริ่มจะเก็บของกันแล้วนะครับ stop loss ตรงไหนตรงนี้ TP ตรงไหนตรงนี้นะก็1/2ก็ไม่เลวนะไม่เลวนะเดี๋ยวนะครับ1/1.5อะไรอย่างเงี้ยเนาะถ้าโชคดีหน่อยก็มาตรงนี้นะครับเห็นไหมสวยงามนะครับไม่เร็วนะครับโอเคเดี๋ยวนะไปเร็วๆหน่อยนะครับหลายตัวนะนีโอนะครับนีโอนี่เคยเคลมตัวเองว่าจะเป็นอีเธเรียมของจีนนะครับแต่ตอนนี้ไม่รู้เป็นไงแล้วนะจีนก็แบนแล้วใช่ไหมครับแบนคริปโตแล้วเนาะก็เห็นไหมฮะถางแล้วนะเข้าได้เลยนะตอนนี้นะครับขึ้นไปนะครับขึ้นตรงนี้ยังไม่เรียงใช่ไหมรอย่อลงมารับอยู่เนี่ยสวยงามเลยนะครับทุกอย่างพร้อมนะครับ TP ก็ตรงนี้นะครับ stop loss ไกลนะเราอาจจะ stop loss สั้นๆบริเวณ EMA เอาบริเวณนี้ก็ได้นะครับแนวแนวรับเดิมของมันนี่นะครับตัวนี้เนาะบริเวณเส้น EMA 50ก็ได้เนาะตัวนี้เยอะเลยนะครับถ้าเทียบrisk reward ratio นะครับ1/2.5นะครับสวยงามนะครับ ONT นี่ก็สวยนะเพื่อน ONT ONT ย่อลงมาดูว่ามันรับอยู่ไหมถ้ารับไม่อยู่นี่ถ้าปิดต่ำกว่าเส้น EMA 10นี่น่ากลัวอยู่นะรอดูก่อนก็ต้องรู้อีกว่าเส้นเหลืองมันรับอยู่ไหมถ้ารับไม่อยู่มันอาจจะหล่นลงมานะอาจจะต้องรอรอบถัดไปนะตอนนี้หวาดเสียวนะต้องดูอีกประมาณ1 ชั่วโมง23 นาทีนะครับมันปิดทางนี้มันจะเป็นยังไงถ้ามันลากกลับไปแล้วปิดเหนือตรงนี้นะจะสวยงามขอให้มันรับให้อยู่แล้วกันเนาะขอให้รับให้อยู่เนาะมีแรงขายเยอะ ONT USDT โอเคตอนนี้ผมดูแล้วไม่ค่อยสวยโซเหรียญดังใช่ไหมกรุณามีข่าวโดนแฮกด้วยแฮกเพราะอะไรผมว่าเจ้าคงอยากได้ของนะปล่อยข่าวได้นะครับตัวนี้ทางแล้วก็มานี่เห็นนะเป้าอยู่ตรงนี้นะครับพร้อมแล้วพร้อมวิ่งแล้วนะครับออกขวาหรือยังออกขวาแล้วนะครับโอเคโซแบบนี้เลยนะครับใช้แนวรับตรงนี้เลยนะครับเป้า130.07นะครับโซก็โอเคตัวนี้ SIM ตามปกใช่ไหม SIM ก็โอเคนะไม่เร็วนะครับตรงนี้ลอง stop loss ตรงนี้ใช่ไหมตรงนี้เรียงสวยงามแล้วนะรอกระชากให้มันถังเนาะเก็บของมาเรื่อยๆนะครับเส้น EMA 10รับอยู่หมดเลยเป้าแรกอยู่ตรงนี้เลยนะครับไม่เร็วนะกำไร17นะครับตัดขาดทุน 7.7% นะครับใช้ได้ SXP ดูแล้วนะไม่ค่อยสวยโอเคนะแล้วก็ลองไปนั่งวิเคราะห์ดูเนาะเพื่อนลองดูที่ผมแสดงทัศนะเนาะอันนี้ก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวเนาะผมพูดแต่เรื่องกราฟนะครับไม่ได้พูดเรื่องเชิญชวนลงทุนอะไรทั้งสิ้นพูดในเชิงวิชาการโดยซ้ำไปนะเขาก็คงเอาเก็บสถิติมาเรื่อยๆนะว่าโอ้แพทเทิร์นแบบนี้มันมีโอกาสจะวิ่งขึ้นวิ่งลงยังไงนะครับพูดแค่นี้นะครับโอเคทีนี้ถ้าใครอยู่ค่ายไหนรักชอบค่ายไหนก็ได้เลยนะสรรพากรก็ออกมาแล้วว่าเก็บนะครับเก็บดอกเบี้ย
โบรกนอกนะแต่ผมก็ยังอยู่โบรกนอกค่อนข้างจะอนุรักษ์นิยมเพราะ1มันเป็นเบอร์1ของโลกนะครับ2มันทำกำไรได้ทุกฝั่งเพราะฉะนั้นการถอนนะถ้าผมจะคิดถึงการถอนผมก็ต้องดูก่อนว่าผมทำกำไรได้หรือยังนะมันก็ต้องดูตรงนี้นะครับประกอบใช่ไหมถูกไหมซื้อขายแล้วก็ต้องดูตั้งแต่นี้เลยต้องไหมปัจจัยพื้นฐานไปไหนดอกเบี้ยขึ้นไหมขึ้นขาลงใช่ไหมขาลงเราทำอะไรนะครับขาลงเราชัดขาขึ้นเราบายใช่ไหมเราลองทีนี้มันจะมี2ตลาดเนาะถ้าเพื่อนๆมาที่หน้าแรกของค่ายเหลืองผมมาที่หน้าแรกเลยคือตรงนี้เนาะมันจะมีตรงนี้นะมันจะมีตลาดตรงนี้มาเป็นทางเลือกของเรานะครับ USD Perpetual นะครับกับ Delivery พวกนี้จะเป็นพวกฟิวเจอร์นะครับมันต่างง่ายกับพวกสปอตนะพวกนี้เป็นสัญญานะครับจะมีอายุสัญญานะครับอาจจะเป็น3 เดือน6 เดือนนะครับส่วนพวกสปอตมันเป็นเหรียญนะครับมันเป็นเหรียญที่ไม่มีวันหมดอายุเนาะเหรียญจริงถือบิตคอยก็บิตคอยจริงนะครับถูกไหมให้เพื่อนๆดูนี่สักนิดนึงเดี๋ยวนะตลาดสปอตมีไหมคอยตรงนี้เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะครับเพื่อนผมขอมาที่หน้าแรกตรงนี้ก่อนหน้านี้ดีกว่าอธิบายตรงนี้นะในนี้มันจะมีสปอตนะที่เป็นวอลเล็ตนะครับเป็นกระเป๋ากระเป๋าที่เราเก็บเงินนะครับถ้าเราเทรดในตลาดสปอตเนาะก็คือตรงนี้เลยใช่ไหมถ้าตลาดคลาสสิกมันก็ใช้เครื่องไม้เครื่องมือพื้นฐานเนาะแต่ผมชอบไปที่ตลาดแอดวานซ์นะครับแอดวานซ์ก็มีเครื่องไม้เครื่องมือให้ใช้พอๆกับtrading view เนาะแต่เราจะคุ้นกับ trading view ใช่ไหมสแกนหาแล้วก็ใช้เครื่องมือเขาเลยเนาะแต่ถามว่าตัวนี้ไม่ต้องใช้ trading view มาใช้ที่นี่ได้ไหมได้ครับได้เหมือนกันเนาะอย่างเช่น Bitcoin เนี่ยนะครับเพื่อนๆก็สามารถที่จะคลิกมาที่ trading view ได้เลยนะเห็นไหมเป็นแบบนี้เนาะตรงนี้ผมยังไม่ได้แอดนะเพื่อนๆก็ไปแอดได้นะครับตามนี้นะตามเนี่ยนะครับที่เราพูดกันเมื่อกี้เนาะตรงนี้นะครับเพิ่มเข้าไปในนี้ได้ถ้าเพื่อนๆถือบิตคอยตอนนี้เพื่อนๆจะเห็นว่าmargin เขาให้ 10x คืออะไรก็คือถ้าเพื่อนๆมีเงิน100 เหรียญนะครับเขาก็จะให้ยืมอีก10 เท่านะครับก็จะเป็นเสมือนหนึ่งว่าเรามีเงิน 1,000 เหรียญเพราะฉะนั้นราคามันจะขยับมากกว่าปกติ10 เท่าอย่างเช่นถ้าค่าเขียวบอกว่าคูณ1นะครับค่าเขียวจะขยับนิดเดียวนะครับมีได้เสียนิดเดียวนะครับในขณะที่ค่าเหลืองนี่ขยับ10 เท่าเลย10x ตรงนี้เนี่ยสปอร์ต 10x นะครับแต่ทีนี้ถ้าเป็นขาลงสมมติว่าเขาขึ้นดอกเบี้ยสแกนเจอแล้วนะเป็นขาลงชัดเจนนะครับมันจะมีตลาด2ตลาดที่มันทำได้ก็คือตลาด USM นะครับ USM ตรงนี้นะครับซึ่งเพื่อนๆสามารถที่จะโอนเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับมันจะเป็นคนละกระเป๋ากันนะเพื่อนๆเพื่อนๆสามารถโอน stable coin นะครับเป็น USDT หรือ BUSD เหรียญของ Binance นะครับมาเทรดในตลาดนี้ได้นะครับได้เลยนะครับก็ไปที่ transfer ตรงนี้เห็นไหมเพื่อนๆมีเหรียญอะไรนะครับก็โอนไปนะครับจะโอน USDT ใช่ไหม USDT นะครับโอนไปโอนจากกระเป๋าสปอร์ตนี้ใช่ไหมไปที่ไหนถ้าเพื่อนจะเทรดใช่ไหมฟิวเจอร์ก็เทรดตรงนี้เห็นไหมโอนมามันก็จะมาโผล่ที่กระเป๋าของ US นะครับ M Future ก็คือตรงนี้นะก็เทรดได้ปกติเมื่อกี้เพื่อนๆเห็นว่ามันมี 10x ใช่ไหมคือเหรียญปกติก็ 10x นะครับและตลาดสปอร์ตเนี่ยมันจะทำได้เฉพาะซื้อ
ถูกต้องไหมครับแต่ว่าตลาดเนี้ยมันช็อตได้ด้วยถ้าเพื่อนๆมองเห็นว่ามันตลาดขาลงนะครับเพื่อนๆสามารถใส่จำนวนUSD ที่พวกเพื่อนต้องการลงทุนได้เลยอย่างเช่นวิเคราะห์แล้วโอ้ขาลงชัดเจนอาจจะลงทุน$100นะครับก็ปรับตรงนี้อธิบายนิดนึงมันจะมีวิธีคิดตังค์เนาะก็คือถ้า cross นี่นะก็คือถ้าเพื่อนๆโอนมา$500มันก็จะเอาเงิน$500ตรงนี้มาคิดเป็น margin มาคิดเป็น margin ถ้าผิดทางไม่ stop loss มันก็จะลากทั้ง500หายไปโอเคไหมแต่ถ้าเพื่อนๆใช้ตัวนี้ลงทุนสมมติลงทุน$100มันก็จะตัดมาโฟกัสเฉพาะ$100นี้นะกันไว้เอาไปลงที่อื่นไม่ได้แล้วนะอันนี้เฉพาะคู่นี้นะ isolated นะถ้าได้ก็โอเคปกติได้ปกติแต่ถ้าเสียนะครับมันก็จะมีลิมิตในการขาดทุนหายไปแค่$100แต่เมื่อกี้ก็แนะนำแล้วว่าถ้ามันขาดทุนก็คือเราต้องรู้จัก stop loss ออกมาก่อนเนาะนะครับกี่เปอร์เซ็นต์ล่ะก็ตามสัญญาณใช่ไหม5% 10%อะไรเงี้ยก็คัดออกมาได้เหมือนกันนะครับโอเคตัวนี้ก็แนะนำเป็น isolated นะครับส่วนตัวนี้ก็ตั้งได้นะครับนี่หลายคนอาจจะมาใหม่ๆอาจจะโอ้ฉันขอ125%ได้ไหมอันตรายมากนะครับเพื่อนๆต้องไปทดลองไปวิจัยให้ชัวร์ก่อนนะจริงๆก็เอาเท่าเขาแหละ 10% นั่นแหละนะครับเท่ากับเหรียญสปอตนั่นแหละเนาะเอาแค่ 10% แต่ทดลองให้ชัวร์ก่อนนะไม่งั้นมันจะโดน liquidate ก็คือล้างพอร์ตได้ง่ายมากนะครับสูงสุดก็10เองเนาะจะบายจะเซลก็ดูนะครับย้ำอีกทีตรงนี้ไม่ใช่เหรียญนะไม่ใช่สปอตนะครับจะเป็นสัญญานะครับ3 เดือน6 เดือนนะครับเพื่อนๆก็ดูว่าจะเทรดแบบไหนนะครับถ้าเป็นตรงนี้นะไม่มีหมดอายุแต่มันจะมีค่าธรรมเนียมนะครับมันจะขึ้นให้เลยว่าเท่าไหร่ยังไงเนาะรู้สึกจะขึ้นตรงนี้นะครับฝั่งขายฝั่งซื้ออย่างนี้เนาะตามสภาวะความต้องการถ้าคนซื้อเยอะค่าธรรมเนียมฝั่งขายก็จะเป็นบวกก็จะเอาจากฝั่งซื้อไปชดเชยนะครับทำให้เกิดบาลานซ์การโฟลของเงินนะเนาะdelivery ตรงนี้ก็จะเป็น6 เดือนใช่ไหม3 เดือน6 เดือนนะครับตัวนี้มันจะมีข้อดีข้อเสียต่างกันก็คือว่าถ้าเป็น delivery มันจะไม่มีดอกเบี้ยนะครับมันจะไม่มี swap ค่า swap ฟรีเนาะแต่ว่ามันจะหมดสัญญาอย่างเช่นถ้าเขาเขียนว่าหมดสัญญาวันที่25 เดือนมีนาคมนะครับถ้าเพื่อนๆถือยาวไปถึงขนาดนั้นก็เขาก็จะบังคับขายราคานั้นเลยนะครับบังคับขายราคานั้นเลยถ้าเป็น6 เดือนอย่างเงี้ยเป็นวันที่25 เดือนมิถุนายนอย่างเงี้ยเนาะไปถึงวันนั้นเขาก็จะบังคับขายราคาจะต่างกันด้วยนะครับราคาฟิวเจอร์อาจจะสูงกว่าราคาตลาดนิดนึงเนาะเพราะว่ายังไงเขาก็ต้องคำนวณส่วนต่างของเขาอยู่แล้วนะครับโอเคบทสรุป isolated แล้วก็ไม่เกิน10นะครับไม่เกิน10ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องสอดคล้องกับตัวสปอตฝั่งสปอตมันเท่าไหร่ลักษณะถามว่าที่ไปที่มาก่อนเทรดต้องดูอะไรดูนี่กราฟมันไปทางไหนจะบายจะเซลตรงไหนถูกไหม stop loss ตรงไหน TP ตรงไหนตั้งให้เรียบร้อยนะครับตรงนี้เป็น M USM เนาะก็ได้ทุกคู่นะก็ที่มันเป็นอย่างเงี้ยที่มันมีคำว่า perpetual เนี่ยมีทุกคู่นะครับมีทุกคู่อย่างเช่นตัวนี้นะครับT-Source นะครับอันนี้ก็ Y Phase 2นี่ใช่ไหมไม่รู้อะไรนะครับมันก็ตัวนี้ก็มีเหมือนกันนะครับฟิวเจอร์ให้เล่นรู้สึก ZRX ก็มีนะเหมือนกันมีเหมือนกันนะ ZEC อย่างนี้เหมือนกันแต่อาจจะสัญญาณยังไม่มาเนาะแล้วก็ดูแต่พวกนี้จะไม่มีใช่ไหมจะมีเฉพาะสปอร์ตใช่ไหมครับมีเฉพาะโอเค TRX นี่มีก็ไปนั่งวิเคราะห์ดูก่อน Troy USDT เงี้ยยังไม่มี TCT นะครับ SXP นี่มีก็ดูก็ได้นะครับเพื่อนก็เลือกดูนะเห็นไหม SXP เห็นไหมมีเห็นไหม SRM ที่ผมโชว์เมื่อตะกี้เห็นไหมมีไหมมีเหมือนกันนะ
คลิกมาตรงนี้นะก็มาตั้งอย่าลืมตั้งให้เรียบร้อยนะไม่ใช่ว่ามัน default ที่อะไรนะ125%อย่างเงี้ยนะครับราคาขยับนิดเดียวล้างแล้วอย่างเงี้ยไม่เอานะครับเพื่อนๆก็ตั้งซะนะครับเป็น10x 5x อะไรก็แล้วแต่นะอ้างอิงตามสปอตของเขานะครับอ้างอิงตามไอของสปอตนะสปอตมันเท่าไหร่ล่ะขอดู SRM ในสปอตโอเคในระหว่างนี้ย้ำอีกทีนะนี่ไม่ใช่การชักชวนเพื่อนๆมาลงทุนเนาะชวนเพื่อนๆมาทำวิจัยนะครับเป็นการแบ็กเทสไปในตัวหาระบบการทำกำไรนะครับการลงทุนจะลงยังไงก็เงินเพื่อนๆนะครับให้ชัวร์ก่อนเนาะลงทุนยังมีสตินะครับมันกี่ X ใช่ไหมเมื่อกี้อะไรนะ SRM USDT ขอดูหน่อยนะครับ 5x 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 นะถ้าบายเพื่อนๆแนะนำให้มาถ้าซื้อนะฝั่งซื้อมาซื้อฝั่งนี้เลยนะครับหรือถ้าจะซื้อฝั่งนี้ก็ควรจะปรับตรงนี้เป็น 5x แล้วก็ isolated นะด้วยจำนวนเงินเท่าเดิมนะครับนี้คำนวณมันคำนวณได้ไหมว่ากำไรขาดทุนเป็นยังไงก็มันจะมีอยู่นะเพื่อนๆว่าราคาที่มันถ้าซื้อตรงนี้ 5x 10x นี่เนาะฝั่งซื้อเนี่ยมันจะมีการ liquidate เท่าไหร่นะเพื่อนๆใส่ราคาเข้าไปนะครับตรงนี้เนาะมันจะคำนวณออกมาให้เลยนะครับซึ่งไปศึกษาต่อได้เนาะดูวิธีการตรงนี้โอเคผมเท่าที่ดูเนาะผมดูเฉพาะ BTC นะเพื่อนๆ BTC เนี่ย 10x เดี๋ยวผมเปิดให้ดู BTC ผมคำนวณไว้ละอยู่ไหนเนาะหาไม่เจอนะไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะอธิบายภายหลังเนาะถ้าเป็น BTC นี่นะ BTC เนี่ยอ่านไหมตลาด M นี่เนาะBTC ตรงนี้นี่นะจะเป็นตัวนี้หรือเป็นตัวนี้ก็ได้นะครับเพื่อนตัวนี้ก็ได้ถ้าเป็นตัวนี้แป๊บนึงถ้าเป็น 5x ถ้าเป็นเพื่อนอันนี้นะ 5x โอเคสมมติคอนเฟิร์มตรงนี้โอเคถ้าเพื่อนๆซื้อตรงนี้นะครับมันจะขายเป็นคอนแทคนะครับมันจะขายเป็นคอนแทคถ้า 5x คือ0จุดเลข0ทศนิยม3ตำแหน่งนะครับ0005นะครับประมาณ$100ขอไปนะครับประมาณ38เนาะใช่หรือเปล่าตัวนี้เป็น USDT อันนี้ขอไปนะครับอันนี้ลงทุนปกติเนาะลงทุนปกติเนาะมันจะมีราคานะถ้าถ้าซื้อประมาณนี้ถ้า 5x ประมาณนะ 5x มันจะเคลื่อนที่ได้ประมาณ$7,000นะครับณจุดนี้นะราคามันจะขยับไปประมาณ$7,000ผิดทางนะถ้าสมมติว่าไม่อยาก stop loss นะครับมันจะ liquidate ก็คือมันจะล้างไปทั้ง$100เนาะแต่ถ้าเป็น 10x ตรงนี้นะถ้าเป็น 10x นะครับด้วยเงินจำนวนเท่ากันเนี้ยมันจะประมาณ$3,500ขยับไป$3,500นะครับด้วยเงินจำนวนนี้นะครับมันจะล้างพอร์ตถ้าเพื่อนๆไม่ stop loss นะครับจริงๆควรจะ stop loss ก่อนเนาะถ้าเป็น 20x ตัวนี้นะ15 20มันสุดๆ25เนาะตัวนี้นะเพื่อนๆฟังดีๆนะเงิน$100เนี่ยราคาขยับแค่$1,500เนี่ยมันล้างแล้วนะเพื่อนมาดู BTC ในแต่ละวันมันเคลื่อนที่เท่าไหร่นะ BTC USDT เพื่อนจะเล่น GX ลองดูนะถ้าไม่อยากจะคัด loss
ในแต่ละวันวิเคราะห์ดูเอาแท่งที่เลวร้ายสุดๆนะ41,000ใช่ไหมมาที่นี่กับ35,000 46,000 ดอลลาร์$6,000เห็นไหมแปลว่าถ้าจะปลอดภัยจริงๆก็คือเท่าไหร่ฮะก็คือประมาณ 5x ใช่ไหม 5x นะครับแต่วันนั้นมันอาจจะเป็นข่าวไม่ดีใช่ไหมนะครับมีแท่งเดียวเนี่ยนะครับที่นะครับเคลื่อนที่เกือบ 7,000 ใช่ไหมแต่ถามว่า 10x พอเล่นได้ไหมตอนนี้389ใช่ไหมประมาณ39ยาวๆหน่อยประมาณนี้เท่าไหร่36 3,000ส่วนใหญ่ 10x จะเอาอยู่นะครับ 10x จะเอาอยู่ก็คือต้องพิจารณาด้วยว่าวันนั้นมีข่าวอะไรแรงๆไหมข่าวดอกเบี้ยไหมอะไรอย่างเงี้ยเนาะหรือใครมากล่าวหาคริปโตไหมอย่างเงี้ยนะครับสหรัฐจะจัดการคริปโตไหมแบนคริปโตไหมรัสเซียจะแบนเมืองขุดไหมลงนะครับเนาะก็ 10x ก็พอได้แต่ต้องวิเคราะห์ให้ดีนะครับวิเคราะห์ให้ดีด้วยโอเคเนาะเพราะฉะนั้นตัวนี้คือในตลาดฟิวเจอร์อีกตัวหนึ่งก็คืออาจจะเป็นคอยเอ็มนี่เหมือนกับพวกที่เอาเหรียญดังๆมาเฮชนะครับเหมือนกับพวกเฮชฟันเนี่ยเขาซื้อสมมติเขาซื้อสปอตไว้$1,000สมมติเนาะ$1,000นะครับทีนี้ช่วงเวลาที่ราคามันตกเนี่ยเขาไม่อยากจะขายนะครับเพราะบางทีก็ซื้อราคานี้ไม่ได้อีกใช่ไหมบางทีมันขึ้นไปเลยอะไรเงี้ยนะอย่างนั้นพวก M coin ก็คือเสมือนหนึ่งว่าเราสามารถที่จะทำประกันนะครับทำประกันโดยหลักก็คือว่าถ้าเราถือเหรียญใช่ไหมเราสามารถช็อตไว้นะครับทีนี้มันจะเป็นสัญญาเป็นคอนแทคเนาะอย่างเช่นตรงนี้ถ้า1คอนแทคนะครับของ 10x อย่างเงี้ยใช่ไหมหลักการเดียวกันหมดเลยนะครับราคา liquidate เหมือนกันหมดเลยกับUS เมื่อกี้กับฟิวเจอร์นะอันนี้ 10x สมมติเมื่อกี้เดี๋ยวเราคำนวณแล้วว่าน้อยครั้งมากที่มันจะ liquidate ใช่ไหมที่มันจะล้างสมมติว่าเราถือบิตคอยมูลค่า$1,000เราก็ซื้อประกันหน่อยนะครับสัก1 contract ก็ได้ให้มัน cover นะครับถูกไหมนะครับก็คือตอนนี้มันก็จะประกันได้ประมาณ3,500ราคาใช่ไหม$3,500นะครับราคาลงมาเรื่อยๆนะครับช็อตลงมาใช่ไหมเหรียญเราก็จะราคาตกลงมา9ส่วนจะราคาตกใช่ไหมอีก1ส่วนก็จะทำกำไรลงมาเรื่อยก็จะชดเชยกันถูกไหมถ้าราคาตกนะครับราคาตกแต่ถ้าราคาเพิ่มปุ๊บไอตัวนี้นะครับฝั่งที่เราช็อตไว้มันก็จะมูลค่ามันก็จะลดลงเรื่อยๆนะครับแล้วก็ผ่านไปสัก$3,500มันก็จะล้างนะครับแล้วก็จะหายไป1ส่วนใช่ไหมอีก9ส่วนมันก็ทำกำไรไงที่อยู่ในพอร์ตสปอตของเราอันนี้คือการประกันราคาเหมาะสำหรับใครสำหรับกลุ่มที่ขุดบิตอย่างเงี้ยขุดบิตแล้วเอากระเป๋าอะไรนะ Binance นะครับปุ๊บนะคุณได้มาปุ๊บคุณแบ่งแค่1ส่วนมาช็อตไว้เลยอันนี้เนาะมันก็จะ cover ทั้งหมดเลยนะครับอย่างเช่นกรณี$100ก็ใช้แค่นี้ใช่ไหม1สัญญาถูกต้องไหมก็มานั่งวิเคราะห์ก็ได้หรือบางคนจะเทรดในนี้ก็ได้อย่างเช่นตอนนี้มันขาขึ้นหรือขาลงล่ะเราดูเมื่อกี้อันนี้มันก็ยังก้ำกึ่งใช่ไหมครับถ้ามันยังรับอยู่เนาะมันก็ควรจะขึ้นมาเทสตรงนี้ก่อนวันนี้อาจจะยังไม่ช็อตก็ได้หรือจะเปิดบายก็ได้นะครับถ้ามันหลุดลงมานี้แล้วก็ออกแล้วก็เปลี่ยนฝั่งมาช็อตแทนใช่ไหมรักษามูลค่านะครับแต่ตอนนี้ยังมองว่ามันขึ้นอยู่เนาะอาจจะขึ้นมานี่ถูกต้องไหมถ้าไม่โดนข่าวอะไรนะครับแต่ก็ไม่แน่นะมันเหมือนกับจะโดนเส้นกดลงมานี้เนาะตลาดคริปโตอาจจะแดงอีกก็ได้นะถ้าบิตคอยพาลงใช่ไหมครับเพื่อนๆก็ดูตรงนี้ก็อาจจะอยู่เฉยๆก่อนใช่ไหมถูกไหมถ้าหลุดตรงนี้ก็ช็อตลงมามาถึงตรงนี้ใช่ไหมก็ปล่อยไงก็เอาบิตคอยเข้ากระเป๋าใช่ไหมจากนั้นก็ซื้ออีก1สัญญา 10x อาจจะซื้อตรงนี้นะครับแล้วก็ให้มันขึ้นมาเรื่อยๆใช่ไหมมาถึงแนวรับแนวต้านสำคัญก็ปล่อยแล้วก็ช็อตเปลี่ยนเป็นขาช็อตอารมณ์เนี่ยก็คือแบ่งมานิดเดียวนะครับอาจจะแบ่งมาแค่ส่วนเดียวนะครับแต่มาเล่นหลายๆ x อย่างเงี้ยนะจากหลักการที่เราคำนวณใช่ไหมว่า
10x เนี่ยมันประกันได้ 3,000 กว่าละ3,000 กว่าจุดอ่ะ 3,000 กว่าราคา $3,500 อย่างเงี้ยนะครับแต่ถ้า 5x เพื่อนๆต้องซื้อ2สัญญาเลยนะมันถึงจะครอบคลุมใช่ไหมถูกไหมมันก็อาจจะ 5x เนี่ยมัน 0.005 ถูกต้องไหมแต่ราคามันขยับได้กว้างขึ้นไงนะครับอาจจะขยับได้ $7,000 ถูกไหมนะครับมันประกันได้เยอะนะคนที่ไม่ทำอะไรคนที่ไม่ต้องการทำอะไรเลยทำไงก็ช็อต 1x นี่นะครับไม่มีล้างนะฮะถ้าเพื่อนๆช็อตไว้ที่ 1x อย่างเงี้ยช็อตอย่างเดียวรักษามูลค่าอย่างเดียวนะก็ต้องแบ่ง 50% นะครับ50-50นะถ้าขุดบิดมาเนี่ยนะครับเพื่อนๆก็ต้องยอมช็อตไว้นะครับ 1x เนี่ย 50% แล้วก็ถือสปอตไว้ 50% นะครับมูลค่ามันก็จะคงเดิมอยู่อย่างเงี้ยนึกออกไหมถ้าลงฝั่ง 1x ก็ทำกำไรใช่ไหมถ้าขึ้นสปอตก็ทำกำไรมันจะเห็นกันอยู่นะครับซึ่งมันจะไม่ค่อยได้ประโยชน์นะถ้าไม่พลิกแพลงเช่นถ้าไม่ดูกราฟหน่อยสิอย่างเงี้ยถูกต้องไหมถ้ามันลงก็โอเคไอตัวที่ช็อตไว้มันก็ประกันได้ใช่ไหมแต่ถ้ามันขึ้นก็ถอดออกหน่อยสิไอตัวประกันนะใช่ไหมอาจจะมาซื้อประกันฝั่งซื้อด้วยซ้ำไปใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็ลองศึกษากราฟดูนะเพื่อนๆนะซึ่งมันก็ประกันได้ทั้งสองฝั่งในลักษณะนี้อันนี้ฝั่ง M coin นะครับโอเคเนาะทบทวนอีกทีหนึ่ง M coin ก็เพื่อนๆก็โอนนะครับโอนตังนะครับจากสปอตหรือจากตรงไหนล่ะ wallet ได้ทุก wallet นะครับโอนจาก USM ใช่ไหมมาตลาดนี้ก็ได้หรือโอนจากสปอตมาตรงนี้ก็ได้นะก็ทำเหมือนกันนะเนาะแต่ว่าการ transfer นะครับไปที่ Mcoin เนี่ยนะครับ Mcoin เนี่ยเพื่อนๆต้อง transfer เหรียญที่ซื้อไว้อะนะครับมันมีไม่กี่เหรียญเองที่เขาให้ไป hedge นะครับมีกี่เหรียญใหญ่ๆดังๆแค่นั้นเหรียญพวกนี้นะครับก็เล่นเฉพาะ Bitcoin ก็ได้นะครับหรือทำกับ BNB ก็ได้เพราะว่า BNB เขามีเหมือนกับว่าถ้าถือสปอตไว้ใช่ไหมถือสปอตไว้เนี่ยสามารถร่วมสนุกใช่ไหมรับ AirDrop ได้นะบางคนอาจจะชอบอย่างเงี้ยใช่ไหมตรงนี้ถูกต้องไหมBinance เนี่ยพวกเนี้ยใช่ไหมครับเขาก็จะมีกิจกรรมว่าถือ Binance ไว้เท่าไหร่นะถ้าถือไว้เฉยๆแล้วถ้าตลาดลงนะครับเราจะเสียนะครับเราจะเสียมูลค่าส่วนต่าง Binance นะครับแต่ถ้าเราไปที่ Mcoin คอย M คอย M ตรงนี้ใช่ไหมแล้วเราไปที่ Binance อย่างเงี้ยเห็นไหมตัวนี้ตัวนี้ใช่ไหมเพื่อนๆไปช็อตไว้อย่างเงี้ยเนาะช็อตไว้กี่ x ก็ได้ 5x 10x เนาะมันก็จะเป็นการรักษามูลค่าอีกส่วนหนึ่งก็คือถือว่าถ้าเราได้ AirDrop เขาเราก็เอาเหรียญเอาอะไรไปขายนะครับทำกำไรพวกนี้นะครับเนาะตอนนี้ก็เป็นวิธีการประยุกต์นะครับทำได้เหมือนกันนะครับโอเควันนี้ก็ใช้เวลามาเยอะพอสมควรเนาะก็ฝากเพื่อนๆไปศึกษาเนาะตรงนี้เนาะเดี๋ยวผมจะวาง EP 23แล้วก็รายละเอียดต่างๆนะครับถ้าจะสมัครนู่นนั่นนี่นะครับเพื่อไปศึกษานะครับก็อยู่ใต้ลิงก์เนาะเพื่อนๆเนาะก็ฝากกดติดตามไว้นะครับแล้วครั้งหน้ามีอะไรอัปเดตก็จะมาใหม่เนาะมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับสำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับสำหรับ EP นี้ครับสวัสดีทุกท่านครับ